เอิมเอิมดีนั้นเราไม่เอารถยนต์มาจอดอย่างเงี้ยวันนี้พายุลงนะคะเอิมเอิมโอ้รถก็ออกไม่ได้อะเนาะออกไงก่อนเสามันล้มอ่ะเสาจนเอ็นลมแรงต้องแรงมาก